ซอยอยู่ได้นะครับบ้านแม่ดาวนี่ไปอยู่มาเป็นเต็งที่ครับต้นไม้ต้นเทียมต้นใหญ่ต้นแดดพี่ให้ไปช่วงต้นเลยครับต้นเทียมต้นใหญ่เดี๋ยวก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งกลางล่างต้นเทียมมีกองกามต้นกันนะครับจอดแจ้งรถวิ่งไม่ได้เลยมีอยู่มาไม่ทันตึ้งทีครับสัญญาณเน็ตก็มีปัญหานี่คือความเสียหายคนไปวีเก้าแล้วก็มีต้นกลางล่างต้นนุ่นต้นใหญ่ลมเรือต้นนุ่นกับต้นหมดไม่แน่ใจกันลงตีต้นมังคุดจะให้ดูเลยให้เลยการนัดว่าใหญ่ต่างนั้นลงตีต้นมังคุดแต่ก็แหล่มันแหล่ไม่ก่ใหญ่เหรอลมแรงมากนี่ลำต้นจะเลยลำต้นกับกล้ามไปให้ไปนี่ต้นสีนั่นก็ตามยังบนนั้นอีกประมาณ2 ต้น3 ต้นประมาณต่างถึงมดกับ1 2 3 4นี่ที่เน้นอยู่คือ4 ต้นเลยลงตีลังกาบานเนี่ยต้น5เลยครับลงตีลังกาบาน2 ต้นบวกกันเลยบ้านในบ้านภายในบ้านได้รับความเสียหายด้วยนะครับภายในบ้านได้รับความเสียหายด้วยก็อนุญาตวางแค่นี้ก่อนนะครับในบ้านได้รับความเสียหายครับ